เอาไปแล้วก็ว่าตัวก็มีรู้ว่าแค่จะมาให้รู้เอาเท่าไหร่หยิบขนมโรยใจเงินถ่ายรูปกันแล้วฮะในคุณหมอก็หันไปหันมา เอาคุณพ่อก็มาเข้ากองนั่นเอง